เคยดูคลิปวิดีโอแบบ slow motion บ้างไหมครับผมส่วนใหญ่ก็จะเคยดูกันเนาะแต่วันนี้จะมาบอกว่าโทรศัพท์มือถือตัวเล็กๆอย่าง Xiaomi 14T ตัวนี้สามารถจะถ่าย slow motion ได้ดีกว่าโทรศัพท์มือถือระดับเรือธงหลายๆตัวเลยครับผมเรามาคุยกันเรื่องความเป็น slow motion กันก่อนนะครับก็คือวิดีโอที่มีความช้าๆนะครับหากว่าเป็นระบบถ่ายแบบ slow motion ภาพก็จะมีความสมูทและสวยงามครับซึ่ง slow motion ในมือถือเรือธงหลายๆตัวครับสามารถถ่ายได้เพียงแค่240เฟรมต่อวินาทีหรือเรียกว่า240 FPS ก็คือ frame per second นั่นเองนะครับแต่ขณะที่เจ้าตัวนี้สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง960เฟรมต่อวินาทีเลยครับเรามาดูความแตกต่างกันระหว่าง120 240และ960เฟรมต่อวินาทีในการถ่าย slow motion กันครับ